1 2 3 4มันเป็นเลขโรมันนะครับนี่1 2 3 4 1นี่คือการล็อกแบบปิดเสียงกับเปิดเสียงวนกันนะครับ1คือการวนปิดเสียงเปิดเสียงโอเคนะครับกด1 ทีนึงครับนี่คือล็อกแบบมีเสียงที่มัดเห็นไหมมีรูปไอคอนแม่กุญแจล็อกอยู่นะนี่คือการล็อกอัพแบบมีเสียงพอคนโดนล็อกปุ๊บมันจะแจ้งเตือน5 วิครับแล้วแจ้งเตือนที่รีโมทสั่นด้วยแล้วแจ้งเตือนด้วย5 วิเหมือนกันแล้วหยุดแต่ถ้าในกรณีคนโดนต่อเนื่องมันจะแจ้งเตือน15 วิครับ15 วิที่รีโมทก็จะแจ้งเตือน15 วิด้วยเหมือนกันนะครับผมเมื่อไหร่ที่เสียงรีโมทเกิน1 ครั้งปุ๊บพี่มาร์ครบกวนวิ่งมาดูที่รถเลยแปลว่ามันต้องมีใครมาแกะท่อคุยนะหรือทำอะไรกับคุยนะพี่มาร์ครีบมาดูที่รถเลยถ้ามัน15 วินะครับผมต่อไปถ้าพี่มาร์คเกิดเข้าสถานที่ราชการหรือเข้าบริษัทเข้าอะไรที่ต้องการเสียงของหูนะเรากด1 ทีครับล็อกแบบมีเสียงถูกไหมครับกด1 ทีครับวนเห็นไหมจะกลายเป็นมาลูกลำโพงขีดค่านะฮะลูกลำโพงขีดค่านี่ก็ล็อกเหมือนกันครับเป็นไอคอนล็อกเหมือนกันแต่เป็นล็อกเป็นรีโมทปิดเสียงรีโมทปิดเสียงพอคนโดนรถปุ๊บเห็นไหมพี่มาร์คที่รถจะมีค่าไฟกระพริบแต่จะมีเสียงมีสั่นที่รีโมทเห็นไหมเหมือนกันครับ5 วิแต่ถ้าโดนต่อเนื่องเหมือนกันครับ15 วินี่ก็จะเสียงก็จะเกิน1 ครั้งถ้าเสียงเกิน1 ครั้งปุ๊บพี่มาร์คก็มาเดินดูที่รถเลยทันทีแล้วก็ไม่ต้องมีคนมายุ่งกับรถแล้วนะครับผมแต่ต่อไปลูกค้าถามว่าถ้าอยู่ในโหมดปิดเสียงอย่างเงี้ยถ้าโดนชนกำช็อตไปเลี้ยวต่อแต่ตรงหรือใช้ตัวทีมันก็ไม่มีเสียงอย่างนี้ดิแล้วมันจะปลอดภัยเลยไม่ต้องกลัวครับถ้าอยู่ในกรณีเราอยู่ในโหมดปิดเสียงปุ๊บถ้ามีการช็อตไปเลี้ยวต่อแต่ตรงแทนกุญแจหรือใช้ตัวทีปุ๊บมันจะปรับให้เป็นเสียงโดยอัตโนมัติดูนะครับนี่อยู่ในโหมดปิดเสียงนะผมแทงนี่กุญแจแท้ๆของพี่มาร์คเลยนะอันนี้จะนะผมแทงปุ๊บผมบิดครับเห็นไหมแล้วมันก็จะสตาร์ทรถไม่ได้มันทำงานก็จะสตาร์ทรถไม่ได้นะครับพูดง่ายถึงจะอยู่ในโหมดปิดเสียงหรือเปิดเสียงถ้าพี่มาร์คได้หลอกปลอดภัยแน่นอนเลยอย่างไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับรถก็ต้องอยู่แน่นอนต่อไปฟังก์ชันต่อไปคือในกรณีที่มาร์คเกิดเข้าห้างเข้าสู่หรือที่ไหนแล้วแต่หารถเราไม่เจอนะครับจอดอยู่สมมติผมอยู่ในสถานะล็อกก่อนนะเข้าไปจุดหารถเราไม่เจอหรือว่าห้างหารถเราไม่เจอปุ๊บกดค้นหารถครับกด4 ครั้งครับนะกด4 ครั้งปุ๊บพอเราเห็นรถเราแล้วใช่ไหมมาเรากด1 ให้เงียบครับกด1 ให้เงียบแต่ยังไม่กดล็อกถูกไหมครับเพราะเรายังเดินไม่ถึงรถนะครับพอเราเดินถึงรถปุ๊บเราก็กด2เพื่อกดล็อกครับมันจะเป็นรูปแม่กุญแจกดล็อก2นี่คือการกดล็อกทุกอย่างนะครับผมโอเคนะครับแล้วถ้าในกรณีพอมันมืดแล้วแสงมันมืดแล้วพี่มาร์คจะไม่เห็นเลยรูปไอคอนอะไรตรงนี้เลยเพราะมันจะมืดกด4 ทีเดียวครับมันจะเป็นไฟ LED ขึ้นมาให้5 วิครับให้ดูแต่แล้วไม่จะดับไปให้เราดูสถานะว่าเราล็อกอยู่หรือไม่ล็อกอยู่โอเคนะครับต่อไปตัวนี้คือเป็นฟังก์ชันสตาร์ทรถแต่ผมไม่ทำสตาร์ทรถเพราะมีปัญหาเยอะนะครับก็จะมาเป็นเปิดไฟหน้ารถได้หรือเปล่าผมจะดูให้ตัวนี้นะครับนะฮะผมมาคุมการเป็นเปิดไฟหน้ารถได้โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจเลยทุกอย่างคุมที่รีโมทหมดเห็นไหมเสร็จผมยกเลิกครับผมกดต่อครับไฟหายเห็นไหมไฟหายนี่คือเราคือวัยรุ่นบางทีไปปิดไฟเพราะชอบแต่ถ้าบางคนให้ดีคือใช้เขาเรียกว่ามีประโยชน์ก็คือในกรณีที่มาร์คอาจจะเข้าบ้านมืดๆมองไม่เห็นรีโมทอยู่ตัวพอดีรถจอดอยู่เราสั่งเปิดไฟได้เลยสั่งเปิดไฟเพื่อให้ส่องดูอะไรได้เลยนะครับผมมันเหมือนกับระบบสตาร์ทกด2 ครั้งนะครับผมช้าๆไฟก็ติดแต่เราต้องยกเลิก2 ทุกครั้งนะครับให้ไฟมันดับก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ถึงจะไปบิดกุญแจได้เพราะไม่งั้นมันจะวิ่งที่ของ CPU 322 มิลของตัวของรีโมทมันจะไม่วิ่งที่ตัวรถเราต้องดับไฟมันก่อนแล้วเราค่อยมาบิดกุญแจมันจะวิ่งที่3 เท่ากุญแจที่เท่านิ้วโป้งกันแรงบิดการไฟตัวนี้นะครับโอเคนะครับไม่มีปัญหานะครับโอเคครับต่อไปจะเป็นฟังก์ชันพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่มาติดนะครับของร้านเมจิ